นี่ได้อยู่พอละอืมหลังขึ้นเลยบ้านคนหลายหลังนี่นะครับเจ้าหลายหลังดูฟังออกจากมันเนี่ยนี่ไม่ยกเลยก่อนไม่ได้เลยโอ้ผมแต่ตรงว่ะมาตีของมาให้กันไหมไหนเนี่ยพอของไหมลูก ไปไหม ลูกในเวียนไก่ใหญ่เขียวสะพายนั่นแจ้งสัตว์ป่าเวียงล้อเนี่ยตีโซ่